วัสดีครับทุกคนจากเมืองสีฮานูวิลเมืองที่เขาว่ากันว่ามีทุนจีนเยอะที่สุดบนแผ่นดินกัมพูชานะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าตอนกลางคืนที่สีฮานูวิลเนี่ยผมจะทำอะไรได้บ้างเริ่มจากที่พักที่ผมอยู่ก่อนเลยเนี่ยติดกับอ่าวไทยตรงนี้เรายังเรียกว่าอ่าวไทยใช่ไหมเพราะจริงคือถ้าดูในแผนที่เนี่ยมันใกล้มากเลยระหว่างเมืองสีฮานูวิลแล้วก็ตรงบริเวณแบบจังหวัดตราดจังหวัดระยองตรงนั้นอ่ะซึ่ง 90% ของคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยก็เป็นคนจีนมีทั้งแบบรายวันแล้วก็รายเดือนก็เช่ากันอยู่ได้เลยเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะเป็นมิตรสำหรับคนจีนแล้วถ้าทุกคนลองสังเกตเนี่ยตรงนั้นก็มี KTV แล้วหนึ่งจะเจอตึกร้างเพียบเลยตรงนั้นก็เป็นตึกร้างนั่นก็ตึกร้างเมืองสีฮานูวิลนี่ถือว่าเป็นเมืองที่มีตึกร้างเยอะมากนี่ก็ตึกร้างอย่างที่บอกทุกคนว่าตึกนี้สร้างโดยบริษัทจีนเพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะมีแค่คอนโดนี้ที่เดียวแน่ที่ผมจะเจอตัวจีนเยอะน่าจะเป็นทุกที่เลยที่จะต้องมีภาษาจีนเพราะว่าคนจีนอยู่เยอะมากที่เมืองนี้โอเคลงไปข้างล่างกันเถอะเมืองสีฮานูวิลในอดีตเนี่ยเป็นเมืองตากอากาศริมทะเลที่เงียบสงบและสวยงามของกัมพูชาเป็นสวรรค์ของเหล่านักท่องเที่ยวทั้งหลายจากทั่วโลกไม่ต่างจากเมืองตากอากาศริมทะเลในประเทศไทยเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของคนกัมพูชาอย่างแท้จริงแต่หลังจากการหลั่งไหลเข้ามาของกลุ่มทุนจีนเมืองก็ได้ถูกเปลี่ยนผ่านอย่างก้าวกระโดดให้กลายเป็นมาเก๊าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เต็มไปด้วยคาสิโนและคนกัมพูชาได้ถูกผลักให้เป็นพลเมืองชั้น2อากาศมันร้อนชื้นเหมือนที่ไทยไม่เป๊ะทุกอย่างดีที่ได้เสื้อกัน UV ของ Body Glove ใส่สบายเพราะว่าเนื้อผ้าเนี่ยคือระบายอากาศได้ดีแห้งไวจะใส่ลุยฝนหรือตากแดดก็ไม่ทำให้รู้สึกร้อนอบอ้าวอีกทั้งยังพกพาสะดวกเพราะมีถุงมาให้สามารถพับใส่พกพาแบบนี้ได้เลย Sorry, me late because me drop off the customer. Oh, that's okay. That's okay. What's your job? Before I working in Siem Reap. Oh, in Siem Reap. Yeah, Siem Reap. Okay. And now you move back here. Yeah. Siem Reap. Because my father is sick, so nobody take care of him. So Which city is better, Siem Reap or Sihanoukville? Do you think? The better. The better one. For you? For me, it's Siem Reap. Siem Reap. Oh. Yeah. Siem It's Reap more is- Cambodian, yeah? Yeah. Siem Reap is good province, so we no have other China and no have. I see. Yeah. So many Chinese here in this city. Yeah. Okay. ไหนๆคือพี่เขาก็พูดถึงเมืองเสียมเรียบ Yeah. ทุกคนรู้เปล่าว่า Yeah. เมืองเสียมเรียบเนี่ยมีความหมายนะคือถ้าเราเกิดมาเป็นคนเขมรเนี่ยเราก็จะถูกสอนว่าให้เรียกเมืองนี้ว่าเสียมเรียบซึ่งความหมายมันก็แปลว่าสยามพ่ายแบบราบเรียบเพราะคำว่าเสียมก็มาจากคำว่าสยามส่วนคำว่าเรียบเนี่ยก็มาจากคำว่าราบแปลว่าแพ้แบบราบเรียบส่วนถ้าเราเกิดมาเป็นคนไทยลูกพญานาคหมื่นเนี่ยเราจะไปยอมเรียกชื่อแบบนั้นได้ยังไงเพราะฉะนั้นเราก็เลยเปลี่ยนจากคำว่าเสียมเรียบเนี่ยเป็นคำว่าเสียมราชแทนซึ่งแปลว่าดินแดนของสยามเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเมืองนี้เคยตกเป็นเมืองขึ้นหรือว่าประเทศราชของอาณาจักรสยามนั่นเองก็เป็นห้างที่จีนสร้างไม่รู้ทุกคนจะมองเห็นไหมตอนนี้เราติดพอดีให้ทุกคนดูเหมือนกับอยู่มณฑลหนึ่งของจีนเนี่ยดูดิอันนั้นก็น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับคาสิโนร้านอาหารแล้วนี่ก็ป้ายเนี่ยถ้าทุกคนลองสังเกตเห็นเนี่ยจะมีป้ายเขมรกับป้ายภาษาจีนคู่กันส่วนใหญ่มันมีป้ายภาษาอังกฤษเลยถ้าไม่ใช่เป็นแบบแบรนด์ที่บุกตลาดต่างประเทศเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วอ่ะก็จะมีแค่2ภาษาเท่านั้นก็คือเป็นเมืองที่เอาใจคนจีนสุดๆเลยคือเอาจริงผมไม่ได้อยากจะดูแคลนรัฐบาลกัมพูชาและแม้จริงๆคือคนกัมพูชาจริงเนี่ยก็ไม่ได้เห็นด้วยกับรัฐบาลกัมพูชาซะส่วนใหญ่เพราะว่ารัฐบาลชอบกดให้คนกลัวแล้วพอกลัวมันก็สู้ไม่ได้ทำอะไรมากไม่ได้ไงแต่ถ้ารัฐบาลกัมพูชาไม่หัวกับของจีนเนี่ยไม่มีทางที่จะได้เห็นตึกอะไรใหม่ๆเพราะว่าจริงๆคือเศรษฐกิจของกัมพูชามันพึ่งอยู่แต่ด้านเดียวคือเกษตรกรรมทุกคนเพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะมีตึกสูงๆเนี่ยลองดูดิโอ้โห This is the building start new building. New buildings Yeah. by Chinese also. Actually also. And what's the plan after it's finished? It's a mall, it's a hotel or what? Maybe a hotel or casino. ทุกคนดูตึกดิถ้าสร้างเสร็จนี่คือแบบผมว่ามันใหญ่กว่าตึกบางตึกที่จีนอีกอะโอ้ and it has a great view of this sea. Wow, it's so contrast. Like this is for the Chinese, and on the beach, this is local people live.
Here is many Chinese for the pay. Okay. Yeah, for the Khmer only sometimes. Uh-huh. For the Cambodian people only sometimes because we don't have money. Okay. Because expensive here. But at least they give like a local people a job, yeah, like casino and Yeah. everything. Yeah, job was well, many people have the job here. So And before the casino and the Chinese arrive here, what's like the normal job here? The fisherman or yeah. The before is nothing to do. So yeah. when the mayor have the many Chinese and make the many casino, so nowadays we have many job. ก็พี่เขาจอดให้หาของกินริมทะเลก่อน ทะเลฟิลคล้ายๆชะอำปราณบุรีแถวนั้นอู้ทรงนั้นสวยมากทุกคนพระอาทิตย์ตกดินสวยมากตรงนี้ นี่คือเขาบอกว่าเป็นที่ที่ไม่ค่อยมีคาสิโนไม่ค่อยมีคนจีนมา เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมพาทุกคนดู แต่ผมให้ดูลุงกินน้ำก่อน สวยปะล่ะ ตรงนี้คือไม่ค่อยมีคาสิโนไม่ค่อยมีโรงแรม let's go bro โหทุกคนสวยมาก เหมือนกับผมมาตอนพระอาทิตย์ตกดินพอดี ไม่รู้ว่าตอนนี้มีนักท่องเที่ยวชาติอื่นอยู่ตรงนี้ไหมแต่ผมเห็นแต่คนกัมพูชาอยู่ตรงนี้ทุกคนพี่เขาบอกว่ามันเป็นที่ที่คนกัมพูชามาพักผ่อนมากกว่าเพราะตรงนี้ไม่ค่อยมีคนจีนแต่ผมให้ทุกคนดูแบบคอนทราสต์อะดูดิมีแต่แบบตึกที่กำลังก่อสร้างอะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอีกประมาณ5ปีหลังจากนี้10ปีหลังจากนี้ยังไงมันก็ต้องมีตึกเพิ่มเพราะทุนจีนเข้ามามันก็เลยเป็นภาพที่ดูคอนทราสต์มากเลยระหว่างตึกตรงนั้นกับคนที่อาศัยอยู่ตรงนี้นั่งชิลHello, so today. Xuống đây, tôi lên So năm today. ok. Okay, What food you can eat? So I can eat everything. Do you have the menu? Mình nói miên. bien not bien rồi. Menu. Manoy bien. Menu, yeah. Okay. Bao giờ tặng ai đi bắt chân. เนี่ยแล้วพอมันเป็นหาดที่ไม่ได้ต้องง้อคนจีนอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็ไม่ต้องมีภาษาจีนมีแต่ภาษากัมพูชา แต่ผมไม่รู้ผมจะกินอะไรเนี่ยเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร อาหารมันน่าจะคล้ายๆที่ไทยแหละแบบส้มตำลาบซีฟู้ดอะไรพวกเนี้ยหมึกย่าง What do you call here? It's like a squid, but in Cambodian language, what do you call? Mắc หมัก mắc หมักอ๋อก็คล้ายๆไทยปะไทยก็แบบหมึก เป็นหมึกย่างทุกคนแล้วคือเหมือนกับเท่าที่ฟังก็ค่าเช่าที่อะไรพวกนี้ก็แพงแต่ว่ามันก็ยังถูกกว่าไปเช่าตรงหาดพวกนั้นอะเพราะว่าหาดพวกนั้นคือมันจะเป็นแบบร้านอาหารเป็นคนกัมพูชาที่มีทุนมากขึ้นมาหน่อยก็ไปเปิดร้านอาหารอยู่ตรงนั้นแทนแต่ว่าถ้าชาวบ้านจริงอะตาสีตาสาจะเช่าพื้นที่ตรงนี้แล้วคือมันคนน้อยอะมันไม่จำเป็นจะต้องมีแบบเป็นกลางเต็นท์แบบผึบๆแล้วให้นอนอาบแดดอะทุกคนลองดูดิส่วนใหญ่จะเป็นแค่แบบกลางเป็นเปลอย่างเงี้ยให้มานอนชิวๆน่าจะเป็นหนึ่งในหาดที่ชิลที่สุดเลยนะที่ผมเคยมาจริงๆอย่างที่บอกให้ฟีลเหมือนกับอยู่ปราณบุรีประมาณนี้เลยก็เป็นการกินข้าวสไตล์แบบบ้านๆซีฟู้ดสั่งเป็นปลาหมึกมากับข้าวจริงๆผมสั่งส้มตำด้วยนะผมอยากลองดูว่าส้มตำที่นี่เขากินกันยังไงแต่ไม่รู้ทำไมยังไม่มาหนูดังคือกินเสร็จแล้วก็ไปยื่นต่อดีกว่าก็ส้มตำป้าอยากสลัดจ้ะ Sụp tam. ส้มตำอยู่ call ส้มตำ also โอเค Phút thay đá nhít thôi. พูดไทยได้นิดหน่อยด้วยโอเคออกุน how much in dollar Do you know how much in dollar? Around $20. $20 โอเค Chết rồi, cao xì bạc. Is one. 790 บาท Dạ, khắp. ครับ Mà thiêu, mà thêm Campuchia sập bài đi mấy phi. สบายดีครับสบายดี มาจากพนมเปญ Thêm thay sập bài đi qua. พี่พูดไทยโอเค พูดไทยได้ Thôi. ไปทำงานที่ไทยมาแล้วครับ Khắp. Ồ. Mày tăng nà léo. โอ้แล้วกลับมาทำงานที่นี่ 10 ปีแล้ว 10 ปีที่ไหนครับในไทย ไปประเทศกรุงเทพ กรุงเทพ พัทยา พัทยาดอนเมือง อ๋อง าน ไปเรื่อยทำไปเรื่อย เรื่อยเลย ไปเรื่อยเลยโอเคขายดีๆนะครับ ครับ good business ตอนนี้พี่เขาจอดแวะให้มาดูคนกัมพูชาที่เข้าไปทำงานในเมืองแล้วไม่มีเงินซื้อบ้านในเมืองทุกคน ไม่มีเงินเช่าบ้านในเมืองไม่รู้ทุกคนจะมองเห็นไหมอยู่ตรงโน้น
ตอนนี้เหมือนจะเป็นขายน้ำมันเดี๋ยวซื้อน้ำก่อนดีกว่าก็เลยมาเช่าบ้านอยู่ตรงนี้อยู่หลังข้างนี้นะ This is the house yeah This is your house Nó treo ngay mẹ. He is no help, so I explain to you all this. You- So you- the population live around here is no own home. คือทุกคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องปกติจริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติแหละแต่มันเป็นความปกติบนความไม่ปกติ เพราะว่าต่อให้เป็นเมืองอื่นๆเนี่ยมีบริษัทข้ามชาติมาหรืออย่างจีนเนี่ยเอาง่ายๆในกรุงเทพที่ห้วยขวางเนี่ยมันก็มีแต่ร้านอาหารจีนตัวอักษรจีนอะไรจีนใช่ไหมแต่ถัดไปประมาณซอย2 ซอยมันก็ยังพอมีแบบบ้านคนไทยหรือไม่ก็แบบเป็นอพาร์ตเมนต์ให้คอนโดให้นักศึกษามาเช่าอะไรแบบเนี้ยตรงแถวนั้นใช่ไหมแต่ที่มันไม่มีอ่ะทุกคนถ้าใครเคยมาเซลล์อยู่ตรงตัวเมืองโดยเฉพาะตรงริมชายหาดต่างๆริมทะเล I mean it's just sad to see like because this is where they live Yeah. but if they want to go to work they go into the town so many casino hotels like their home should be there Yeah. แล้วคือผมไม่รู้ว่าทุกคนเวลามาเซียนวิวออกมาไกลจากตัวเมืองขนาดนี้ไหมแต่ว่าพอพ้นเขตตัวเมืองเขตโรงแรมอะไรพวกเนี้ยไม่มีไฟเลย why there's no light like on the road No lie. why but only in the town yeah Yeah. okay so save the light in the town for the tourists Yeah. but there's no light for local people on the street here Yeah. that's too bad His name is Chinatown. Chinatown Yeah, Chinatown. ก็ตอนนี้อยู่บริเวณชานเมืองแต่ไม่ได้ชานเมืองขนาดนั้นทุกคนไม่รู้ทุกคนจะมองเห็นไหมแป๊บหนึ่งส่องไฟก่อนมันมืดมากแบบมืดเกินไปอะเป็นอาคารร้างทุกคนที่ตอนนั้นเขาคงหวังแหละว่ามาเปิดตรงนี้แล้วธุรกิจจะดี แต่ว่าดูดิมันร้างแล้วมันก็เงียบแบบไม่มีใครไม่มีคนไม่มีแม้แต่คนจีน ไม่ได้มีแม้แต่คนกัมพูชาอยู่เพราะว่าคนกัมพูชาอยู่กระเถิบไปตรงนู้นทุกคน เพราะฉะนั้นก็คือมันไม่ได้หมายความว่าทุนจีนมาที่นี่แล้วจะประสบความสำเร็จตลอดอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าบางเมืองมันไม่มีฟ a ซิลิตี้ไม่มีผู้คนไม่ได้มีกำลังทรัพย์พอที่จะใช้จ่ายเยอะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นมันก็มีที่ได้กำไรบ้างขาดทุนบ้าง แล้วรายที่ได้กำไรเนี่ยส่วนใหญ่คือขายกันเองบริษัทจีนเข้ามาเปิดเป็นคอนโดเข้ามาเปิดเป็นโรงแรมคาสิโนอะไรพวกนี้ใช่ไหมเพื่อขายนักท่องเที่ยวจีนด้วยกันเองทำในสิ่งที่คนจีนทำไม่ได้บนแผ่นดินใหญ่ทุกคนเขาก็เลยเรียกที่นี่ว่ามณฑลสีหนุวิวแต่เนี่ยตอนนี้เป็นตึกร้างขนาดแอร์ยังเป็นแอร์จีนเลยทุกคนทุกอย่างเป็นของจีนหมดเลยมีแต่แค่พวกแรงงานระดับล่างเท่านั้นที่จ้างเป็นคนกัมพูชาอยู่เสียงอะไรเอ่ยตกใจหมดตอนนี้มีแค่ผมกับพี่เขาเท่านั้นผมต้องฝากความไว้วางใจไว้กับพี่คนนี้มากๆเยอะมากๆเลยทุกคนบ้ง Can you read Chinese but what is say in Khmer One is hospital. hospital Yeah. so the Chinese plan to build a hospital here Yeah. but then they left Yeah. okay ก็คือผมเคยได้ยินนะว่าพวกอาคารร้างอะไรพวกเนี้ยคนกัมพูชาเข้าไปอยู่อาศัยเหมือนกันเพราะเขาไม่มีกำลังจ่ายไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะจ่ายเป็นค่าเช่าตามบ้านหรูๆตามอพาร์ตเมนต์หรูๆในเมืองทุกคนเขาก็เลยไปอยู่อาศัยในตึกร้างอะไรพวกนี้ไม่รู้ว่าผมจะมีโอกาสได้พาทุกคนไปเห็นไหมนะแต่ว่าตอนนี้คือไปดีกว่าครับเพราะว่าตรงนี้มันเงียบอะมันเงียบแล้วมันก็หลอนดีอะไม่ได้คิดว่าจะมาเจออะไรเงียบๆหลอนๆแบบนี้โรงพยาบาลล้างน่าจะมีอีกเยอะในเสียงนูวิวที่ทุนจีนเข้ามาสร้างหวังกำไรแล้วไม่ประสบความสำเร็จหรือเขาแค่เอามาฟอกเงินไม่แน่ใจเรื่องนี้ไม่แน่ใจจริงๆเพราะว่าบางทีเราก็ไม่เข้าใจความคิดคนจีนสักเท่าไหร่ ซึ่งพอมาถึงแล้วเนี่ยพี่บ่าวเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่เข้าไปกับผมขอยืนดูลาดเราไว้แทนแต่พอผมเดินเข้าไปลึกเรื่อยๆเนี่ยแล้วเริ่มเห็นบรรยากาศข้างในของตึกร้างตึกนี้เนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกว่าบางที่มันไม่ควรจะต้องเดินเข้าไปมากกว่านี้ก็ได้อย่างเช่นตึกร้างข้างหน้าผมนี้
เพราะผมรู้สึกว่ามันมีคนอยู่ข้างในตึกนี้จริงๆและคนเหล่านี้อาจจะไม่อยากให้ใครเข้าไปเห็นโดยเฉพาะคนไทยอย่างผมไปละจุ้ย May I ask why the Chinese left the building? Why they don't finish the building? Maybe because building is stopped since COVID. Okay, stop since COVID. You mean here? So the name of this AMD building is the Bund, yeah? เหมือนกับเป็น investment center ครับทุกคนที่พี่เขาบอกว่ามีแต่คนค้ายา มีแต่คนที่ทำเรื่องผิดกฎหมายอยู่อาศัยผมไม่รู้ทุกคนเห็นไหมข้างในเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน The Bund นี่มันชื่อเหมือนเซี่ยงไฮ้เลยน่าจะเป็นอีกหนึ่งตึกครับของบริษัทจีนที่เข้ามาแล้วก็ปล่อยทิ้งร้างไว้แต่ผมจะลงไปในที่นี้พี่เขาบอกอย่าลงไปตรงซอยนี้อันตรายเพราะว่ามีแต่คนโฮมเลสอยู่อาศัยเข้ามาอยู่เพราะว่าบางที่เนี่ยมันจะมี security ทุกคนก็คือบริษัทจีนถึงมันจะทิ้งไปใช่ไหมแต่ก็จ้าง security อยู่แต่บางที่ไม่มีก็จะเป็นพื้นที่ที่ให้คนกัมพูชาเข้ามาอยู่อาศัยเพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าไม่ต้องลงไปนั่งดูอยู่แค่ตรงนี้ก็พอแล้วพี่เขากำลังเลี้ยวให้ไปดูโรงแรมนี้ครับทุกคนเขาบอกว่าโรงแรมนี้เป็นหนึ่งในแหล่งที่ตั้งของสแกมเมอร์ในสมัยก่อนซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเข้าไปได้จริงๆไหมโอ้โหพื้นที่น่ากลัวมากนี่คืออะไรก็ไม่แน่ใจครับทุกคนแล้วดูตึกดิเก่าๆเนี่ยครับแล้วพี่เขาบอกว่าสมัยก่อนตึกนี้นะไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมเปิดไฟให้ดูก่อนเดี๋ยวผมเปิดกระจกให้ดูก่อนเนี่ยแล้วนั่นก็มี security ทุกคนอันนั้นคือแหล่งสแกมเมอร์นะทุกคนผมต้องทำทีแบบเป็นแบบกลับรถอะไรแบบนี้พี่เขาบอกข้างในข้างบนคือเป็นสถานที่ที่สแกมเมอร์ในสมัยก่อนอยู่อะทุกคนแล้วก็มีมันเป็นสถานที่ที่อันตรายเอางี้ดีกว่าเริ่มพันแล้วมันก็ถูกตำรวจลงบ้างนึกออกไหมมันก็เลยเป็นพื้นที่ร้างมีแค่ตึกบางที่ที่อยู่อาศัยอยู่แต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่เป็นย่านที่น่าอยู่เท่าไหร่ของเมืองสีนูวิวทุกคนทุกคนจำได้ผมเคยเห็นในข่าวแหล่งฟอกเงินก่อนที่ตำรวจจะลงเคยเป็นฐานฟอกสแกมเมอร์ฐานฟอกสแกมเมอร์อะไรแหล่งสแกมเมอร์ทุกคนมีเยอะที่กัมพูชาเนี่ยคือจากการที่ผมไปนั่งรถเล่นทั่วทั้งเมืองเนี่ยรวมถึงลงมาเดินด้วยสายตาตัวเอง 90% ของร้านค้าแทบจะเป็นของคนจีนหมดเลยแล้วถามว่าคนกัมพูชาจริงๆล่ะอยู่ตรงไหนในสมการนี้คำตอบก็คือพวกเขาถูกผลักให้กลายมาเป็นแรงงานค่าจ้างต่ำอย่างน้อง2 คนนี้ที่ผมได้เจอที่เดินเข้ามาขอเงินผมโดยที่ผมก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่เขาอยู่ไหน你能说英语吗？中文。中文能看没？有没有猪肉吗？猪肉。这是鸡肉啊，鸡肉 OK， 鸡肉好了。这个掌中宝我不知道了 OK， 鸡肉呢？没有鸡肉，这个是毛肚，这是掌中宝，这是黄喉，这是那个牛板筋，这是鸭舌。啊，不用了，不用了啊不用了，多少钱呢？6个，3块钱。3块钱。对，支付宝可以吗？可以。คือมันเป็นภาษาที่2ของคนกัมพูชาที่อยู่ที่เซียนูวิลก็คือภาษาจีนทุกคนโอ้ที่ผมเคยกินที่จีนจำได้ผมชอบเรียกมันว่าหนังไข่อะดูดิมันเหมือนหนังไข่มากเลยเป็นในตอนเดียวเพราะว่าจริงคอนโดของผมอยู่ข้างหลังเนี่ยผมเดินไปมาตั้งแต่คาสิโนตรงที่มันเป็นสิงโตจนมาถึงตรงนี้แล้วอะมันไม่มีอะไรให้ทำเลยไม่เจอนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่เจอแบ็คแพคเกอร์เลย
ต่างจากตอนสมัยผมเรียนแบบ10 กว่าปีแล้วมันมีภาพจำของซีฮานูวิลเป็นอีกแบบหนึ่งคือมันก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วทุกคนส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบร้านอาหารร้านซีฟู้ดอะไรพวกนี้ให้คนเข้ามานั่งโอ้มีนักร้องด้วยเพลงอะไรอะเพลงจีนนี่เหมือนอยู่เมืองจีนนะทุกคนมณฑลหนึ่งของประเทศจีนเพราะว่าย่านนี้คือเป็นย่านที่แบบมีแต่คนจีนอยู่อาศัยหมดเลยลูกค้าหลักก็เลยเป็นคนจีนไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็นแบบฝรั่งเลยสักคนเดียวตรงนี้เรือฝั่งตรงข้ามอันนี้ก็แบบเป็นตึกที่เอาไว้ขายน่าจะเอาไว้เช่ารายวันรายเดือนนะทุกคนมีราคาถูกเหมือนกันเป็นคอนโดต่างๆร้านอาหารป้ายก็เป็นภาษาจีนมวยเยี่ยมมวยโอเคเอากุนแล้วเรื่องตลกร้ายก็คือร้านที่เอามาขายคนกัมพูชากันเองเนี่ยมันก็แค่อยู่ฝั่งตรงข้ามทุกคนเพราะว่าร้านแบบนี้แพงคนกัมพูชาไม่กินก็คือแค่ทำงานอยู่ในห้างเนี่ยหรือไม่ก็อยู่ในคาสิโนแล้วก็ข้ามมากินร้านแบบนี้จริงๆเนี่ยดูดิมันจะเป็นร้านแบบนี้เท่านั้นแล้วก็แค่$1เองทุกคนประมาณ40 กว่าบาท Mineral water. Yeah, mineral water. Yeah, yeah. Oh, this look fun. Cambodian casino. Cambodia Lake Beer แล้วคือพอหลังจากผมใช้ชีวิตอยู่ในกัมพูชาไปเรื่อยๆเนี่ยความตกร้ายที่ผมสังเกตเห็นก็คือร้านค้าเป็นร้านของทุนจีนสินค้าที่นำมาขายเป็นของจีนแต่ตั้งราคาจ่ายเป็นราคา US ดอลลาร์ในขณะที่พนักงานขายเป็นคนกัมพูชามันก็เลยดูเป็นความตลกร้ายแปลกๆที่สามารถเกิดขึ้นได้เฉพาะที่เมืองนี้ซีฮานูวิลคำถามก็คือแล้วจะมีทางไหนไหมที่จะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยไม่เป็นเหมือนเมืองซีฮานูวิลจะมีทางไหนไหมที่เราไม่ปล่อยให้ทุนจีนเขาเนี่ยเข้ามามีอำนาจมากเกินไปในประเทศหรือจริงๆมันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ทั้งคลิปเราเห็นทุนจีนกันมาเยอะแล้วในกัมพูชาใช่ไหมเรามาดูทุนไทย 100% บ้างอย่างที่กัมพูชาดีกว่าหลังสงครามอย่าง7-11แบบนี้ทุกคนคือเขาแบนสินค้ากันจริงจังมากจนขนาดที่แบบถอดป้ายหมดแล้วอะดูทรงแล้วชาตินี้ก็คงไม่ได้เห็น7ในกัมพูชาแล้วมั้งเนี่ยแบบว่าปิดกิจการไปเลยลายสาขามากเพราะมันไม่มีสินค้านำเข้ามาจากไทยแล้วมั้งเขาปิดด่านชายแดนกันอะแล้วเดี๋ยวข้างในก็คือแบบไม่มีสินค้าแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือถามว่าสงครามมีผลไหมก็คงมีผลแหละแล้วก็กระแสแบนสินค้าไทยแบนคนไทยก็ยังพอมีอยู่บ้างในกลุ่มรักชาตินิยมของกัมพูชาผมไม่รู้ว่าทุกคนได้อะไรจากคลิปเที่ยวกัมพูชาปี2026หลังสงครามบ้างนะไม่รู้ว่าใครที่เคยมาก่อนหน้านี้มันเงียบไหมแต่ว่ามันเงียบจริงๆทุกคนที่ผมมาเนี่ยประมาณ3 วัน 4 วันตรงนี้นะก็เลยเดี๋ยวบินไปประเทศอื่นดีกว่ามันน่าจะมีกิจกรรมอะไรอย่างอื่นให้ทำเยอะมากกว่านะลาประเทศนี้ไปด้วยวิวของแม่น้ำต้นเลสาบดีกว่าไม่ได้ไปเสียมเรียบเลยเพราะว่าเขาตั้งชื่อดูหมิ่นไทยเราก็ลูกพญานาคหมื่นผมไปเหยียบไม่ลง เราเล่นที่มันไกลด้วยแหละมัน7 ชั่วโมงอ่ะถ้าจะต้องมาจากพนมเปญอ่ะถ้าจะมาคือแบบบินมาดีกว่าตั้งแต่แรกโอเคทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ